บ้านหลังหนึ่งย่านสมุทรปราการเดือนหนึ่งจะมีรถแวะมาจอดหน้าบ้าน2-3 หนคนที่ลงจากรถหอบข้าวหอบของทั้งของกินทั้งของใช้ในบ้านยกมาวางถึงมือคุณตาคนหนึ่งแล้วก็นั่งคุยด้วยเป็นชั่วโมงคนพวกนี้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานไม่ใช่ญาติสักคนเดียวแต่ที่ทำให้ผมนั่งนิ่งไปพักหนึ่งคือพวกเขาทำแบบนี้มา18 ปีแล้วครับไม่ใช่18 วัน18 ปีคุณตาคนนั้นชื่อคุณพ่ออุดมกิตติกรเจริญพ่อของ Big D2B ศิลปินที่คนรุ่น30ขึ้นไปจำได้ทุกคนส่วนคนที่ยกของมาให้คือกลุ่มที่วันหนึ่งเคยเป็นแค่แฟนคลับวันนี้พวกเขาเดินเข้าบ้านหลังนี้เหมือนกลับบ้านตัวเองแต่บ้านหลังนี้ตอนนี้ไม่เหมือนภาพที่หลายคนจำไว้แล้วนะฮะมีอย่างหนึ่งในบ้านเปลี่ยนไปเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตอนท้ายย้อนกลับไปก่อนว่าตัวบิ๊กเนี่ยเป็นใครบิ๊กชื่อจริงปานวัฒน์กิตติกรเจริญชื่อเดิมคืออภิเชษฐ์เกิดเมื่อวันที่2 ธันวาคมปี 2525เป็นลูกชายคนเดียวของคุณพ่ออุดมกับคุณแม่ยุพาลูกคนเดียวนะฮะไม่มีพี่ไม่มีน้องบ้านหลังนี้มีกันแค่3 คนพ่อแม่ลูกบิ๊กเข้าวงการจากการประกวดร้องเพลงก่อนจะมารวมวงกับแดนและบีมในนาม D2B ดังเปรี้ยงตั้งแต่อัลบั้มแรกปลายปี 2541 ยอดขายเกินล้านตลับทุกชุดได้รางวัลระดับเอเชียมาแล้วกำลังไปได้สวยที่สุดในชีวิตแล้วคืนวันที่ 22 กรกฎาคมปี 2543 ตอนตี 1 กว่ารถของบิ๊กเสียหลักพลิกคว่ำตกคูน้ำริมถนนศรีนครินทร์ในจังหวัดบ้านเกิดตัวเองสิ่งที่ทำร้ายเขาไม่ใช่แรงชนแต่คือน้ำสกปรกที่สำลักเข้าปอดคืนนั้นต่อมาเชื้อราจากน้ำเนี่ยลามขึ้นไปถึงสมองจากศิลปินหนุ่มวัย 20 ต้นๆกลายเป็นเจ้าชายนิทรานอนนิ่งอยู่ 4 ปีเต็มจนวันที่ 9 ธันวาคมปี 2550 ช่วงเช้า 9 โมงครึ่งบิ๊กก็จากไปที่โรงพยาบาลศิริราชอายุ 25 ปีกับอีก1 สัปดาห์หลังวันเกิดคุณผู้ชมครับลองนึกภาพบ้านหลังนั้นในวันรุ่งขึ้นสิฮะห้องนอนที่เคยมีเสียงลูกชายเงียบลงเหลือคนแก่2 คนนั่งมองหน้ากันนี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่หนักที่สุดของครอบครัวนี้ไม่ใช่แค่เสียลูกแต่คือเสียคนที่จะมาดูแลตัวเองตอนแก่ไปพร้อมกันด้วยแล้วเรื่องก็ยังไม่หยุดแค่นั้นเพราะอีกไม่กี่ปีต่อมาคุณแม่ยุพาหกล้มในบ้านข้อสะโพกหักต้องผ่าตัดต้องทำกายภาพร่างกายที่เคยเดินได้ค่อยๆถอยจนสุดท้ายกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงกินเองไม่ได้ต้องให้อาหารทางสายยางทีนี้คำถามที่ผมสงสัยที่สุดคือในบ้านที่เหลือคนแก่2 คนคนหนึ่งนอนติดเตียงอีกคนก็อายุ70 กว่าแล้วช่วงที่ยังไม่มีพยาบาลมาประจำใครทำงานพวกนี้ครับคำตอบคือกลุ่มแฟนคลับนี่แหละจากข้อมูลที่ส่งเข้ามาและจากบทสัมภาษณ์ที่นิตยสารแพรวเผยแพร่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้กลุ่มที่เรียกตัวเองว่า Big D2B Family มีแกนหลักที่อยู่กันมาตั้งแต่วันแรกราว6 คนพวกเขาไม่ได้ทำแค่ยกของมาส่งแล้วกลับงานมันไล่เป็นขั้นแรกคือของกินของใช้เติมตู้เย็นให้เต็มซื้อเครื่องวัดความดันมาไว้ที่บ้านดูเรื่องยาให้พาไปหาหมอตามนัดขั้นที่2คือลงมือกับตัวคุณแม่เองผลัดเวรกันมาช่วยพลิกตัวเปลี่ยนผ้าปูเตียงดูสายให้อาหารบางคนมาเฝ้าเวรกลางคืนแทนคุณพ่อเพราะคนแก่คนเดียวเฝ้าทั้งคืนทุกคืนมันไม่ไหวหรอกฮะขั้นที่3นี่แหละที่ผมว่าลึกกว่าที่หลายคนคิดเขาสระผมให้คุณแม่เองตัดผมให้ตัดเล็บให้ด้วยมือตัวเองมีสมาชิกคนหนึ่งเป็นช่างทำผมก็หิ้วอุปกรณ์มาถึงบ้านจัดทรงให้คุณแม่บนเตียงเลยงานพวกนี้เนี่ยคนที่เคยดูแลผู้ป่วยติดเตียงจะรู้ว่ามันไม่ใช่งานที่คนนอกทำได้ง่ายๆมันต้องใกล้ชิดมากต้องไม่รังเกียจต้องมีความรักบางอย่างเป็นทุนอยู่ก่อนแล้วพอบ้านมีคนป่วยติดเตียงปุ๊บงานซ่อมงานสร้างมันหยุดหมดครับเพราะไม่มีแรงงานผู้ชายในบ้านแฟนคลับก็หยิบแปรงทาสีบ้านให้เปลี่ยนผ้าม่านห้องน้ำซ่อมงานเล็กงานน้อยไปทีละจุดพูดง่ายๆก็คือบทบาทที่ควรจะเป็นของลูกชายคนเดียวคนนั้นถูกแบ่งกันไปทำโดยคนที่ไม่มีนามสกุลเดียวกันสักคนและเหตุผลที่พวกเขาให้ก็ตรงไปตรงมามากคือรู้ว่าบ้านนี้มีกันแค่3 คนแล้ววันนี้เหลือ2ถ้าไม่มาแล้วใครจะมาแต่มีคนหนึ่งในกลุ่มนี้ที่ไปไกลกว่านั้นมากนะครับมีสมาชิกแฟนคลับคนหนึ่งตัดสินใจไปเรียนด้านพยาบาลจริงๆเรียนเพื่อจะกลับมาดูแลครอบครัวของศิลปินที่ตัวเองชอบอ่านไม่ผิดฮะเรียนวิชาชีพ1 วิชาชีพเพื่อคนที่ไม่ใช่พ่อแม่ตัวเองอีกคนหนึ่งเป็นคนช่วยทำกายภาพให้คุณแม่ประจำนี่คือระดับความผูกพันที่มันข้ามเส้นคำว่าแฟนคลับไปนานแล้วคือต้องเข้าใจก่อนว่าความผูกพันชุดนี้มันไม่ได้เพิ่งเริ่มตอนบิ๊กป่วยนะมันเริ่มตั้งแต่ปี 2544 ตอนที่พวกเขายังเป็นเด็กมัธยมที่ไปยืนรอหน้าเวทีนับถึงวันนี้ก็23 ปีเข้าไปแล้วเด็กคนนั้นวันนี้มีลูกมีครอบครัวของตัวเองทีนี้ทำไมคุณพ่ออุดมถึงพูดประโยคที่ว่าเหมือนมีบิ๊กหลายๆคนกลับมาช่วยกันดูแลพ่อแม่ประโยคนี้ฟังผ่านๆเหมือนคำขอบคุณธรรมดาแต่ในทางจิตวิทยาการเยียวยาคนที่สูญเสียลูกมันหนักกว่านั้นเยอะเดิมทีวงการจิตวิทยาเชื่อกันว่าการทำใจคือต้องตัดใจปล่อยวางให้ได้ใครยังคิดถึงอยู่แปลว่ายังไม่หาย
แต่มีงานศึกษาชุดหนึ่งตั้งแต่ยุค 90 ที่ไปนั่งคุยกับพ่อแม่ที่เสียลูกจริงๆ แล้วพบว่ามันไม่ใช่แบบนั้น พ่อแม่ที่ฟื้นตัวได้ดีกลับเป็นพวกที่ยังเก็บลูกไว้ในชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ ยังพูดถึงยังทำบุญให้ยังเล่าเรื่องลูกให้คนอื่นฟังได้โดยไม่พังเขาเรียกกันว่าสายใยที่ยังต่อกันอยู่คุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะมันไม่ใช่การลืมแต่คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้อยู่ในรูปแบบใหม่ที่แบกไหวที่บ้านคุณพ่ออุดมได้ครบทุกอย่างที่ทฤษฎีนี้ต้องการมีคนมาช่วยพูดชื่อบิ๊กให้ได้ยินทุกเดือนมีพิธีกรรมประจำปีที่ไม่เคยขาดคือการทำบุญวันคล้ายวันจากไปทุกวันที่ 9 ธันวาคมที่วัดหนามแดงมีทั้งแดนทั้งบีมมาร่วมด้วยตั้งแต่ปีแรกและมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยืนยันด้วยการกระทำว่าลูกชายของท่านมีค่าพอที่จะทำให้คนแปลกหน้ายอมเสียเวลา18 ปีปีที่แล้วครบ18 ปีพอดีทางกลุ่มก็ถวายเพลพระ9รูปนะครับ9ให้ตรงกับวันที่9ส่วนอีกด้านหนึ่งที่ผมอยากให้คิดตามคือคำว่าพาลูกหลานมานั่งคุยด้วยนะฮะนี่ไม่ใช่รายละเอียดเล็กๆเลยเพราะมันแปลว่ากลุ่มนี้กำลังส่งต่อความสัมพันธ์ไปรุ่นที่2แล้วเด็กที่วิ่งเล่นอยู่ในบ้านหลังนั้นวันนี้ไม่เคยเห็นบิ๊กบนเวทีสักครั้งแต่เรียกคุณพ่ออุดมว่าคุณตาสิ่งที่เริ่มจากการเกาะติดศิลปินมันเดินทางมาจนกลายเป็นครอบครัวขยายไปแล้วครับตัวแฟนคลับเองเนี่ยเลิกเป็นแฟนคลับไปตั้งแต่บิ๊กคลับวิจืดแล้วเพราะไม่มีศิลปินให้เชียร์อีกต่อไปสิ่งที่เหลือคือคนแต่ถ้ามองอีกมุมนะครับเรื่องอบอุ่นเรื่องนี้มันซ่อนคำถามที่ไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่ไว้ด้วยคำถามคือถ้าบ้านนี้ไม่บังเอิญมีลูกชายเป็นศิลปินดังแล้วใครจะมาช่วยครับลองดูตัวเลขนะฮะไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มตัวตั้งแต่ปี2567ผู้สูงอายุมีราว13ล้านคนเศษคิดเป็นราว 20% ของคนทั้งประเทศและตัวเลขที่สะเทือนที่สุดคือผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียวกับที่อยู่กัน2คนตายายเนี่ยรวมแล้วมากถึง1 ใน 3ของคนแก่ทั้งประเทศกำลังอยู่ในสภาพเดียวกับบ้านคุณพ่ออุดมช่วงก่อนหน้านี้เป๊ะๆส่วนผู้สูงอายุที่ติดเตียงจริงๆกรมอนามัยประเมินไว้ราว 230,000 กว่ารายบวกกลุ่มติดบ้านอีก100,000 กว่าทีนี้ค่าใช้จ่ายล่ะถ้าจะจ้างคนมาดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านแบบ24 ชั่วโมงราคาที่ผู้บริการเอกชนเขาคิดกันอยู่ที่ราว 25,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือนจ้างแบบมาบางช่วงก็ยังตก 15,000 ถึง 30,000 รายวันก็ 800 ถึง 1,500 ยังไม่นับค่าอาหารทางสายยางค่าแผ่นรองซับค่าถุงมือค่าเดินทางไปโรงพยาบาลแล้วรัฐให้เท่าไหร่ครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ70 ถึง 79ได้เดือนละ700 บาท190ขึ้นไปได้ 1,000เอาตัวเลข2อันมาวางข้างกันนะฮะรายจ่ายหลักหมื่นถึงหลายหมื่นต่อเดือนกับเงินช่วยหลักร้อยต่อเดือนมันไม่ได้ห่างกันนิดเดียวมันคนละโลกกันเลยครอบครัวไทยทั่วไปเลยจบลงที่ทางเดียวคือให้ลูกคนใดคนหนึ่งลาออกจากงานมาเฝ้าเองซึ่งแปลว่าบ้านนั้นเสียรายได้เป็น1คนทันทีนี่ยังไม่นับว่าตอนนี้คนวัยทำงาน100คนต้องรับภาระดูแลผู้สูงอายุราว30คนเข้าไปแล้วตัวเลขนี้เมื่อ30ปีก่อนอยู่แค่10ต้นเองมีระบบดูแลระยะยาวของสปสช.อยู่นะครับมีอาสาสมัครมีผู้ดูแลลงพื้นที่ช่วยได้จริงแต่ก็ยังไปไม่ถึงทุกบ้านและงานที่ละเอียดอย่างเฝ้าคนไข้ทั้งคืนหรือทาสีบ้านให้ใหม่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตำราสิทธิ์ของใครทั้งนั้นรวมความแล้วก็คือสิ่งที่กลุ่มแฟนคลับกลุ่มนี้ทำไม่ใช่แค่น้ำใจแต่มันคือการเข้าไปอุดรูรั่วของระบบทั้งระบบด้วยกำลังคนของตัวเองทีนี้กลับมาที่ปมที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าบ้านหลังนั้นมีอะไรเปลี่ยนไปหลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะยังนึกภาพคุณแม่ยุพานอนอยู่บนเตียงมีแฟนคลับผลัดกันมาสระผมให้ปรากฏว่าภาพนั้นจบลงแล้วครับคุณแม่ยุพาเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการทางหัวใจเมื่อเดือนมิถุนายนปี2567และจากไปในช่วงค่ำวันที่28เดือนเดียวกันนั้นหลังจากนอนติดเตียงมาหลายปีทั้งกลุ่มแฟนคลับเป็นคนช่วยจัดงานให้จนเสร็จแล้วไปส่งท่านที่ทะเลด้วยกันแปลว่าตอนนี้บ้านที่เคยมีกัน3คนเหลือคุณพ่ออุดมคนเดียวจริงๆท่านอายุเข้าใกล้80แล้วผ่านการผ่าตัดตามาแล้วผ่าเนื้องอกมาแล้วและในกลุ่มแฟนคลับที่ดูแลกันมาก็มีพี่คนหนึ่งที่เคยมาเฝ้าเวรกลางคืนให้จากไปก่อนแล้วเหมือนกันแต่รถยังจอดหน้าบ้านหลังนั้นเดือนละ 2-3 หนเหมือนเดิมครับไม่ได้ลดลงเลยเมื่อธันวาคมปีที่ผ่านมาพวกเขายกกันไปช่วยจัดห้องนอนเก่าของบิ๊กที่เก็บไว้เหมือนเดิมทุกอย่างเช็ดฝุ่นจัดของกันทั้งวันจนคุณพ่อยืนดูแล้วขำจนน้ำตาไหลท่านเคยพูดกับสื่อไว้ประโยคนึงบอกว่าทุกคนเหมือนลูกหลานในครอบครัวอยู่แล้วอบอุ่นไม่เคยเหงาเลยและแฟนคลับทุกคนคือของขวัญที่บิ๊กให้พ่อคุณผู้ชมครับผมว่าคำว่าของขวัญของท่านเนี่ยแม่นมากเพราะสิ่งที่บิ๊กทิ้งไว้ให้พ่อแม่ไม่ใช่เพลงไม่ใช่รางวัลแต่คือคนกลุ่มหนึ่งที่ยังจำได้ว่าบ้านหลังนี้มีใครอยู่บ้างคนดังตายแล้วชื่อยังอยู่เป็นเรื่องปกติแต่คนดังตายแล้วยังมีคนไปสระผมให้แม่ทาสีบ้านให้พ่อต่อเนื่อง18ปีอันนี้ผมไม่เคยเห็นที่ไหนอีกเลยลองถามตัวเองดูเล่นๆนะฮะถ้าวันหนึ่งพ่อแม่เราต้องนอนติดเตียงแล้วเราไม่อยู่แล้วจะมีใครสักกี่คนที่ยอมเดินเข้าบ้านเราเดือนละ 2-3 หนไปอีก18ปีคำตอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
แต่บ้านหลังนั้นที่สมุทรปราการตอบไปแล้วครับ